15 เมตรนะคะออโตเมติกค่ะแต่ถ้าฉุกเฉินก็มีเบรกนะคะค่อนข้างปลอดภัยค่ะวิวข้างหลังสวยมากเลยค่ะน่าจะเอากล้องมาด้วยเนาะจะลงแล้วนะคะโอ้มันเล่งได้ผ่อนได้ว้าว